ชมครับพบกับช่องชินโจนก็ครับวันนี้ไปดูข้าวกล้องครับข้าวกล้องนะครับเอเชียครับของ Honda ครับนี่ Honda Talent นี่ครับสวยงามครับเดี๋ยวไปดูการขับขี่ของเขาครับสุดยอดครับข้าวกล้องนี้นะครับอะไรครับกูเนี่ยอะไรเอเชียเทเลน